ตอนเกิดเหตุการณ์เริ่มต้นเนี่ยพี่บวงทำอะไรอยู่ตอนนั้นพี่บวงรับรู้ข่าวสารสภาพเป็นยังไงตอนที่รู้ว่าแบบมีจรวดตกเหรอว่าประเทศไทยเนี่ยมีคนยิงมิสไซล์เข้ามาไอสัตว์เข้ามาที่เซเว่นบ้านเรามีผู้เสียชีวิตเกือบ10ก็ท่านแบบนั่งเล่นเกมอยู่แหละกูนั่งเล่นเกมคือหลังๆกูชอบเล่นเกมชิวๆไงแบบเล่นเกมไปด้วยแล้วก็ถ่าย Facebook ไปด้วยนึกออกครับปะโอ้โหสมองไม่ใช่เกมที่แบบว่าต้องแบบใช้สมาธิอ่ะโอเคแล้วแบบถ่ายอยู่มันก็แบบไอ้เชี่ยเซเว่นระเบิดแล้วมีคนเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางมีคนบอกว่าแบบยิงจรวดเข้ามาจรวด BM-21อะไรเนี่ยแม่งก็แบบโอ้โหหนักไหมความรู้สึก reaction first response ของมึงก็รู้สึกว่าแม่งมันไม่น่าเกิดเรื่องอะไรแบบนี้เลยคือไม่คาดคิดนะในมุมหนึ่งอะแต่ตอนแรกอะที่รู้สึกอะก็ขออนุญาตนะพี่บวงก่อนที่เราจะคุยเรื่องนี้สดุดีฐานทุกท่านด้วยเกียรติของนักศึกษารักษาดินแดนนะฮะขอสดุดีทหารไทยที่ได้ต่อสู้ให้กับพี่น้องชาวไทยทั้งที่เสียชีวิตไปแล้ว และที่กำลังต่อสู้อยู่ต้องประจำการ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วก็การสูญเสียก็มีทั้งพลเรือน แล้วก็มีทั้งทหาร แต่ว่าเรียกว่าจำนวนน้อย ก็ขอบคุณที่คุณได้ปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะด้วยความกล้าหาญหรือว่าอะไรก็ตามหรือสถานการณ์บังคับอะแต่ก็ขอบคุณทุกท่านมาก อันนี้คือขออนุญาตขอบคุณก่อน เพราะว่าผมไม่มีศักยภาพที่จะไปทำแบบนั้นนะฮะในส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน5-6-7 วันไว้เนี่ยพี่บวงมีความคิดยังไงบ้างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีประเด็นไหนที่เราติดใจหรือเราอยากจะพูดเพราะว่าโอเคเราคงไม่มานั่งไล่สรุปหรอกว่าวันที่1เกิดอะไรใครยิงก่อนเรื่องบางนี้บางทีมันก็พูดยากไม่รู้ว่าแฟกต์แม่งอยู่ตรงไหนผมไม่ได้อยู่หน้างานนึกภาพออกไหมเราก็ได้ดูแต่บริบทโดยรวมนะแต่เอาตามความรู้สึกหลังจากที่เราเป็นผู้ติดตามเรามองสถานการณ์นี้อยู่ไกลๆในฐานะคนไทยคนหนึ่งเนี่ยมีประเด็นไหนที่พี่บวงคิดว่าน่าสนใจน่าพูดถึงบ้างคือพอเหตุการณ์มันผ่านมาก็เกือบอาทิตย์แล้วเนาะมันก็ได้แบบว่ามีเวลาคิดมีการกรองอะไรเยอะขึ้นแล้วกูรู้สึกว่าอีกไม่นานก็จะจบแล้วคิดว่าไม่มีอะไรไปมากกว่านี้คือที่มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นน่ะมีแค่อย่างเดียวเลยก็คือเขมรอยากได้แบบคะแนนเสียงพี่บวงคิดว่าอันนี้คือแค่นั้นเลยเป็นประเด็นถ้าลองวิเคราะห์จริงๆเนี่ยทำไมเขมรถึงกล้ายิงไทยทั้งที่ก็รู้อยู่ว่าคือแสงยานุภาพด้านแบบการทหารสู้ไม่ได้เลยเพราะเขมรรู้ว่าไทยไม่มีทางเลยที่จะบุกที่จะเอาคืนอย่างมากก็ได้แค่ตั้งรับแล้วก็คือเขมรไม่สนเลยว่าใครจะคิดยังไงเขมรสนแค่ว่ากูคุมข่าวแล้วคือรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยทุกครั้งที่เขาจะบอกกันอะเวลาเขมรจะเลือกตั้งก็จะเอาอีกแล้วทะเลาะกับไทยอีกแล้วแต่คนก็จะตั้งข้อสงสัยว่าเอาแล้วทำไมครั้งนี้ต้องโจมตีหนักขนาดนี้เพราะกูรู้สึกว่ามันเป็นมุกเดิมๆที่คนเขมรเริ่มรู้ทันแล้วมันเลยต้องเล่นใหญ่อันนี้คือการเล่นใหญ่ก็คือเขมรเนี่ยเล่นใหญ่มาเลยว่าโจมตีไทยแล้วก็propagandaในประเทศรัวๆไม่สนเลยว่าคือต่างชาติจะจับได้ว่าเฮ้ยมึงเฟกนิวจากต่างชาติอยากจับไปกูไม่สนกูสนแค่ให้คนในประเทศเชื่อแล้วก็แบบpropagandaแค่ว่าแบบเอาดีเข้าตัวเนี่ยเรายึดตรงนั้นได้เรายึดตรงนี้ได้เนี่ยไทยทำกับเราแบบนี้ไทยกันทำกับเราแบบนั้นก็คือสร้างความเกลียดชังให้ไทยแล้วก็แบบปลุกความรักชาติแล้วก็สร้างให้ตอนนี้คือฮุนมาเน็ตเป็นฮีโร่แล้วเท่าที่กูเข้าใจคือน้องชายของฮุนมาเน็ตก็เป็นทหารใหญ่ปะคือเขาไม่ได้มีคนเดียวอะลูกชายเขามีหลายคนอะฮุนเซนอะไม่รู้มีกี่คนแต่อย่างน้อยๆ2คนอะก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้พอมันเป็นแบบนี้ก็คือเดี๋ยวพอเขาได้ความชอบธรรมเขาได้คะแนนเสียงเขาก็หยุดของเขาเองคิดว่านะใช่คือเรื่องของความอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเราเฮ้ยมันจะอะไรเงี้ยอันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะค่อนข้างเห็นเป็นภาพเดียวกันว่ามันคงไม่รุนแรงไปกว่านั้นหรอกแต่ประเด็นคือว่าถ้ามันจะหยุดเร็วๆนี้ซึ่งผมก็เห็นด้วยกับพี่บวงนะที่พี่บวงพูดเมื่อกี้ผมเห็นด้วย แต่ว่าถ้าปมความขัดแย้งมันยังอยู่นั่นหมายความว่ามันจะหยิบมาใช้ในอนาคตอีกมันก็หยิบได้ถูกไหมมันเป็นการเหมือนพักลบก็คืออันนี้คือซีนาริโอแรกมันไม่มีทางที่เขมรจะบุกเข้ามาคือถ้าเขมรจะบุกเข้ามาคือมันก็เหมือนว่ามันต้องมีแบ็กอะมีอยู่แล้ว ก็คือจีนต้องสั่งว่าแบบมึงบุกไม่อาจจะไม่ได้สั่งแบบว่าเป็นทางการอยู่แล้วอะแต่ว่าคุยกันว่ามึงบุกแล้วเดี๋ยวกูให้ของ
อะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็ไม่น่านะมันคือซีนาริโอที่2มันค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากมากประเด็นแรกเรื่องแรงจูงใจผมเห็นด้วยกับพี่บวงเรื่องของการสร้างคะแนนนิยมผ่านการปลุกชาตินิยม อันนี้ชัดเจนนะแล้วก็หลายท่านอาจจะบอกว่ามันอาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์ทางธรรมชาติใต้พื้นทะเลด้วยไหมก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ผมคิดว่าอันนั้นเป็นส่วนเสริมที่แบบว่าเป็นเหมือนแพ็กเกจรวมก็คือทำถ้าไปตามคุณเซนได้มันคงจะได้ส่วนนั้นไปด้วยแต่ผมคิดว่าหลักๆมันน่าจะเป็นในเรื่องของการเรียกคะแนนนิยมในสภาวะที่ตกต่ำเป็นเกมอย่างเดียวซึ่งตอนแรกเนี่ยไอประเด็นที่คนเขาตั้งมาเกี่ยวกับว่าเฮ้ยแล้วฝ่ายอนุรักษ์นิยมไทยอ่ะมันมีส่วนเอี่ยวด้วยหรือเปล่าว่ากับกรณีนี้ซึ่งตอนแรกผมอ่ะก็ยังรู้สึกว่ามันก็เป็นคำกล่าวอ้างที่เรียกว่า50-50นะมันก็ไม่ได้ชัดเจนดูว่าเฮียมันจะเป็นการตกลงกันของทหารเขากับทหารเราเหรอวะมันดูเฮี้ยเกินไปถ้ามันจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าตอนนี้พี่บวงผ่านมาประมาณ 6-7 วันแล้วผมดูกระแสดูอะไรไปเรื่อยๆอ่ะความรู้สึกของผมมันเริ่มค่อนข้างเอ็นไปทางนั้นทีละเล็กทีละน้อยนะพี่บวงคือผมไม่รู้ว่าผมคิดผิดหรือถูกเพราะว่าผมดูจากผลลัพธ์ทางเนี่ยความขยันของอินฟูหรือว่า IO หลายคนตั้งคำถามว่าเฮ้ยช่วงที่ไม่มีสงคราม IO แม่งขยันชิบหายเลยนะมาทะเลาะกับประชาชนไอ้ช่วงเวลาสำคัญเนี่ยมันหายไปไหนหมดทำไมไม่ช่วยลบกับเขมรผมบอกเลยว่า IO แม่งยังอยู่แต่แม่งไม่ได้ลบกับเขมรนะสัตว์แม่งลบกับคนไทยกันเองเยอะผมคุยกับหลายคนแล้วIO เนี่ยจับได้หลายตัวแล้วมันยังทำงานอยู่อย่างขมักเขม้นแต่สิ่งที่ IO ทำคือไปบูสต์ความนิยมให้กับทหารเยอะมากๆโจมตีรัฐบาลอันนี้เห็นชัดนะมันไม่ได้หายไปไหนซึ่งพอผมเห็นมูฟเนี้ยมันก็ทำให้ผมเข้าไปกลับไปซีนาริโอแรกว่าเฮ้ยมันไม่รู้กับคนฝั่งเราบ้างเลยมันไม่มีคนที่มันเห็นด้วยหรือไปกับคุณเซนเลยวะซึ่งไอ้เหี้ยกลุ่มคนไทยกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มที่เหี้ยและอันตรายมากที่สุดเช่นกันแต่ผมไม่รู้ว่ามีอยู่ไหมนะแต่ทรงมันอะพี่บวงว่าผมอคติไหมหรือว่าทรงมันมาทางคล้ายๆกันพี่บวงว่าไงคือกูไม่ได้มองว่ามันอคตินะกูมองว่ามันเป็นค่อนไปทางแบบ conspiracy theory เป็นทฤษฎีสมคบคิดที่มันก็มีมูลเหตุดูมีทรงมีน้ำหนักอ่ะมันมีน้ำหนักมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่ทฤษฎีสมคบคิดที่แบบว่ามึงน้ำลายยืดมาเลยอ่ะมันดูมีทรงไงก็คือแบบไทยก็ได้ประโยชน์เขมรก็ได้ประโยชน์ฝั่งแบบอนุรักษ์นิยมอ่ะได้ทั้งคู่แล้วในประเด็นของท่าทีของรัฐบาลเนี่ยก็เป็นอันหนึ่งที่คนเขาตั้งคำถามนะว่าถ้ารัฐบาลเรามันตอบโต้ช้ามันห่วยจริงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามึงมานั่งคิดดีๆอ่ะไอ้เหี้ยรัฐบาลอย่างที่พี่บุ๋มเคยพูดสถานการณ์วิกฤตเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่มึงสามารถเรียกคะแนนกลับได้ถ้ามึงทำถูกต้องนึกภาพออกไหมถ้ามึงสามารถรับมือแฮนเดิลสถานการณ์ได้ดีไอ้เชี่ยมันเป็นคะแนนทางมึงมหาศาลแล้วมันมีคนตั้งข้อสังเกตว่ามันเป็นไปได้ไหมที่รัฐบาลเราโดนตำหนิเยอะขนาดนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่ามันโดนบีบให้ไม่ตอบสนองอันนี้ดูมีน้ำหนักไหมพี่บวงหรือว่าเป็นความไร้ศักยภาพในการตอบสนองในมุมมองพี่บวงมองประเด็นนี้ว่ายังไงคือกูคิดว่าแม่งโง่แค่ไหนมันก็ต้องรู้ป่าววะอย่างน้อยๆมันก็ต้องรู้ว่าแบบไอ้เชี่ยตอนนี้กูต้องทำอะไรสักอย่างอ่ะเอาโดนบีบอยู่ให้มึงไม่ทำอะไรเงี้ยให้มึงดูเป็นคนไม่ทำงานไงอันนี้คือซีนาริโอที่ใช่ไงมันถึงได้บอกไงว่ามันโง่แค่ไหนมันก็ต้องรู้ว่ามันต้องทำอะไรสักอย่างหมายความว่าถ้ามันไม่ทำอะไรสักอย่างแสดงว่ามันมีคนบีบอยู่เป็นไปได้นะพี่บวงเราจะบอกว่าอันนี้เป็นไปได้การทำงานของรัฐบาลมันไม่ราบรื่นเพราะว่ามันอาจจะมีความยากในการดิวอะไรบางอย่างข้างหลังอย่างคุมทหารไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่คือมึงลองนึกภาพสมมุติแบบว่านายกอยากแถลงแล้วก็มีคนมากระซิบข้างๆว่าอย่าเลยอย่าเพิ่งแถลงเลยไม่ให้แถลงนะไปได้มันก็เลยออกมาเป็นรูปแบบเนี้ยเพราะว่าแบบมันไม่ควรจะแบบว่าออกมาเป็นรูปแบบนี้ยังไงมันก็ต้องมีการแถลงกันบ้างอ่ะถ้ามันไม่ได้มีใครมากระซิบอ่ะผมก็คิดนะพี่บอกว่าไอ้เชี่ยมันดูปล่อยปละละเลยเกินไปไอ้เชี่ยในความรู้สึกกลัวมันดูเหมือนจงใจมากกว่าที่มันจะไม่ทำงานแต่ว่าผมก็ไม่รู้แฟกต์ไงมันเป็นแค่การตั้งซีนาริโอก็ตั้งคำถามไม่ใช่ใช่มันเป็นการตั้งคำถามว่าแบบทำไมมันถึงออกมาเป็นแบบนี้วะไอ้เชี่ยแปลกมันเละเทะมากอ่ะกับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาเป็นนักการเมืองเขาก็ควรจะเนี่ยโอ้โหแล้วช่วงเวลาหัวเรียวหัวต่องี้คะแนนมันก็ยิ่งพังอยู่แล้วนะมันก็
ก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเป็นประเด็นหนึ่ง แต่อีกอันหนึ่งที่คนคุยกันเยอะมาก ก็คือกระแสของพี่กันจอมพลังเนี่ย โอ้โหเรียกว่าตอนนี้ขึ้นมาเป็นกอนพี่บวงไอ้ชาติกูไม่เคยเห็นปรากฏการกดไลค์เยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิตกูพี่กันเนี่ยมีโพสต์จำนวนมากเรียกว่า600,000 อัพโพสต์ที่มีคนกดไลค์400,000นี่เป็น10ไอ้เหี้ยมึงเคยเห็นโพสต์คนกดไลค์600,000ในชีวิตมึงไอ้เหี้ยมันหาดูยากนะพี่บวงแน่นอนว่าใน600,000เนี่ยแม่งต้องมี IO อยู่แล้วแต่ว่าเราไม่รู้ว่าประชาชนเท่าไหร่ IO เท่าไหร่แต่ว่าประเด็นคือว่าการลุกขึ้นมาช่วยของพี่กันเนี่ยโดนตั้งคำถามเยอะจากหลายฝ่ายพี่บวงประเด็นนี้เนี่ยพูดแล้วอาจจะโดนได้นะแต่พี่บวงจะคุยเรื่องนี้เสือเสียวไหมหรือพี่บวงไม่กลัวผมไม่รู้เลยว่าพี่กันเขาขออะไรบ้างอ่ะขอบริจาคหลักๆคือเขาขอบริจาคขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่าเลี่ยรายเงินเข้าไปช่วยพี่ๆทหารเนี่ยหลายส่วนมากตั้งแต่บังเกอร์เอาเงินไปลงบังเกอร์หรือเอาไปซื้ออุปกรณ์ลำเลียงกระสุนรวมไปถึงยูกยาอาหารของใช้เล็กๆน้อยๆก็คือเรียกว่าโอ้โหมีทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะก็คือไอ้เหี้ยถ้าไม่มีพี่กันนี่ทหารจะทำงานได้หรือเปล่านี่กูยังไม่รู้เลยแต่ต้องใช้พี่กันเยอะขนาดนั้นไอ้เชี่ยเรื่องพวกนี้มันควรจะเป็นหน้าที่ของกองทัพหรือเปล่าวะคนหลายคนเขาออกมาบอกว่าระบบกองทัพมันล่าช้าในการเบิกจ่ายมึงจะไปขอนู่นบางสิ่งบางอย่างไม่จำเป็นเงี้ยอย่างพวกผ้าอนามัยแม่งเบิกไม่ได้มันก็จะต้องมีของจากทางบ้านเข้ามาช่วยซื้อบุหรี่อะไรเงี้ยมันอาจจะเบิกยากไงได้ไหมได้ไหมคำกล่าวอ้างงี้ได้ไหมก็พอเข้าใจได้นะก็คือสำหรับผมเนี่ยในส่วนของพาร์ทที่มันเบิกจากทางทหารไม่ได้นี่ผมเข้าใจและผมสนับสนุนมันมีของที่มันจะต้องใช้จำนวนมากแต่ว่าไอ้ของที่มันควรจะเป็นของที่ทหารเขาจัดการกันได้อยู่แล้วมันก็ควรจะให้ทหารจัดการหรือเปล่าถ้าการเบิกล่าช้าหลายคนตั้งคำถามถ้าการเบิกล่าช้าไปตั้งคำถามที่ระบบของทหารเราไหมว่าทำไมมึงถึงซัพพอร์ตทหารเราได้ไม่เต็มที่ถ้าไม่มีพี่กันแล้วไงคือมึงทหารมึงจะไม่อยู่บังเกอร์เหรออันนี้มันก็เป็นคนเขามาถามเลยเยอะอยู่พี่บอกใช่คืออย่างบุหรี่หรืออย่างผ้าอนามัยแบบเนี้ยคือกองทัพก็ควรจะต้อง provide ให้ป่าววะต้อง provide นะมันคงงบ200,000 ล้านพี่บวงต่อปีเยอะสัตว์เลยมันจะมาบอกว่าแบบเฮ้ยกองทัพจะมาบอกเอ้ยมึงไปรบมึงไม่ต้องใช้บุหรี่ดูดกูว่ามันไม่ make sense น่ะกูว่ากองทัพน่าจะรู้ดีอ่ะว่ามันต้องใช้อ่ะมันควรจะอนุญาตให้ใช้ได้อะไรประมาณนี้ในเรื่องนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่โดนตั้งคำถามเยอะมากแล้วก็เรียกว่าใครตอนนี้เข้ามาตั้งคำถามให้กันเนี่ยมึงอาจจะไม่มีแผ่นดินอยู่พี่บวกเพราะว่าภัยของการรักชาติมันกำลังขึ้นไปรุนแรงกระชัดเลยเพื่อนเอ้ยพี่กันเขาเล่นการเมืองไหมพี่กันไม่ได้เล่นการเมืองแต่ผมหลังจากดูทรงเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าอนาคตจะเล่นการเมืองก็ไม่แปลกแน่นอนอยู่แล้วคือผมถามแค่ว่าผมอยากรู้ว่าตอนนี้เล่นหรือยังตอนนี้คือช่วยชาวบ้านคนที่ทุกข์ร้อนต้องการความช่วยเหลือรัฐเข้าไม่ถึงไม่ว่าจะเป็นใครที่ทำอะไรก็เรียกว่าพี่การตอนนี้เนี่ยขึ้นไปยืนอยู่เป็นเต็งหนึ่งแล้วเรียกว่าพี่หนุ่มยังสู้ไม่ได้ช่วงนี้พี่การกระแสมาแรงกว่าแต่ว่ามันมีบทความหนึ่งที่ผมอยากจะเอาลองมาถามพี่บวงว่าพี่บวงคิดยังไงกับประเด็นตรงนี้ก็คือคำอธิบายของพี่ถึกพี่บวงรู้จักพี่ถึกไหมรู้จักพี่ถึกเป็นหนึ่งในคอลัมนิสต์หรือเป็นคนนักวิชาการที่ให้คอมเมนต์เกี่ยวกับทางการเมืองเสมอมานะพี่ถึกมีเขียนบทความสั้นๆก่อนที่ผมจะมาไลฟ์เนี่ยในประเด็นนี้ได้อย่างน่าสนใจเพราะว่าคนเขาตั้งคำถามเกี่ยวกับพี่กันเยอะว่าความเหมาะสมที่ตรงไหนคนที่ซัพพอร์ตก็บอกว่าไอสัตว์มึงไม่ช่วยมึงก็หุบปากไปพวกไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยมึงเลยลาหมาตายไปออกนอกประเทศไปแต่ว่าคำถามมันยังไม่ได้ถูกตอบไงว่าความเหมาะสมและความจำเป็นที่เราจะต้องพึ่งพาเซเลบริตี้หรืออินฟลูเอนเซอร์ขนาดนี้เนี่ยเราลืมมองประเด็นอื่นที่สำคัญหรือที่ตกหล่นไปหรือเปล่าและประเด็นนี้พี่ถึกผมคิดว่าพูดน่าสนใจแต่พี่โบลองฟังดูพี่ถึกโพสต์ว่าทหารเนี่ยไม่ได้ขาดแคลนยุทโธปกรณ์ถึงขั้นต้องให้อินฟูขอบริจาคทหารประเทศไหนวะต้องรองเงินบริจาคซื้อรถลำเลียงกระสุนต้องอาศัยบังเกอร์จอมพลังขืนรอแบบนี้ถ้าลบก็แพ้แต่ที่ทหารไฟเขียวให้ท้าย
ก็เพื่อมัดยอด engagement พบคะแนนนิยมเข้าไปอีกขั้นหนึ่งให้ผู้บริจาคเนี่ยได้ส่วนเนื้อนาบุญได้มีส่วนร่วมได้มีอารมณ์ร่วมปราบปลื้มตื้นตันห่วงใยฮึกเหิมไปกับทหารผนึกกำลังทหารนิยมให้แน่นเหนียวมันเป็นปฏิบัติการทางจิตวิทยาที่ต่างฝ่ายต่างได้อันนี้คือสิ่งที่พี่ถึกเขียนขึ้นมาตรรกะวิบัติไหมฮะมีปัญหาไหมฮะคนบทความนี้มีปัญหาตรงไหนบ้างพี่บวงหรือว่าอะไรยังไงมีปัญหามันอยู่ตรงไหนพี่บวงโอ้พี่ถึกต้องไปอยู่กัมพูชาผมปกป้องพี่กันขอเปลี่ยนข้างผมปกป้องพี่กันครับพี่ผมปกป้องประกันนะปกป้องเพราะว่าพี่ถึกเป็นสปายกัมพูชามีความไม่ได้แต่เอาจริงนะพี่บวงหลังจากที่ผมอ่านบทความนี้นะมันทำให้ผมนึกถึง strategy ของเจ๊หงนะพี่บวงยังไง strategy ของการหลอกให้หนุ่มๆหรือว่าบอกให้หนุ่มๆเนี่ยซื้อปลาย่างกับผลไม้มาเพื่อให้เกิดอารมณ์ร่วมจะได้ตกลงปลงใจได้อย่างนี้เนี่ยสมเหตุสมผลไหมถ้าผมจะยกกรณีเจ๊หงมาเปรียบเทียบหรือว่าอันนี้ตรรกะวิบัติผมยังงงอยู่ว่ามันคล้ายๆกันยังไงการที่แบบว่าให้หนุ่มๆซื้อคือหมายถึงพี่บิ๊กถึงหมายถึงให้ใครซื้อก็คือเปรียบเทียบกรณีที่ว่าเราเห็นปรากฏการเลี่ยลายจำนวนมากแล้วก็เป็นไฮป์ของการรักชาติรวมพลังรักชาติเนี่ยซึ่งพี่ตึกเขาเขียนว่าการที่เราระดมทุนตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้มีความจำเป็นในหน้างานมากหรอกหน้างานมีของพออยู่แล้วถ้าเกิดว่ามึงจะใช้มันก็ใช้ได้แต่มูฟนี้ยิ่งมึงขอให้คนบริจาคเงินด้วยเนี่ยมันจะเพิ่มอารมณ์ร่วมไงแค่มึงแบบว่าต้องการปกป้องชาติไม่พอแต่พอเงินมึงส่งไปเนี่ยเหมือนเป็นการปั่นความรักชาติให้มากขึ้นไปอีกเป็นการ amplify คล้ายๆกับการที่เจ๊หงบอกว่าอย่าลืมเอาปลาย่างมาด้วยนะลูกก็ถ้าเกิดว่ามึงมีของติดไม้ติดมือมาแล้วมึงก็มีความผูกพันทางใจอันนี้ใกล้เคียงไหมไม่นะกูว่ามันได้อยู่นะใกล้เคียงนะใกล้เคียงอันนี้ก็เป็นบทความที่พี่ถึกเขียนมาตอบหลายๆท่านที่ตั้งคำถามนะก็เรียกว่าน่าสนใจมากแต่ว่าผมบอกเลยว่าพี่ถึกต้องควรจะไปอยู่กัมพูชาผมอยู่ข้างพี่กันรักพี่กันครับรักครับรักประเด็นที่2ที่น่าสนใจก็มีคนเขียนออกมาก็คือมีคนเอามาตีแผ่เรื่องของการศึกษาที่เขมรพี่บวงเห็นไหมไม่เห็นฮะไอเรื่องการศึกษาที่เขมรอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเพราะตอนนี้ข่าวแม่งมันตอนนี้มันไม่ใช่แค่กัมพูชาแม่งเฟกนิวส์คนไทยก็ปั่นเลยแต่มันก็งงไปหมดว่าอะไรของจริงนะแต่มันมีบทความนึงเขียนเกี่ยวกับบทเรียนประถมมัธยมต้นมัธยมปลายที่เด็กกัมพูชาได้รับแล้วมันมีเขียนมาเป็นข้อๆแล้วให้บวก1 2 3 4แล้วมันมี7ข้อเอาเป็นว่าตัดมาเฉพาะพาร์ทคนไทยอ่ะก็คือแม่งเป็นหลักสูตรที่เขียนบอกเด็กๆที่เข้าโรงเรียนเลยว่าไอ้เหี้ยประเทศไทยแม่งเป็นประเทศโจรแม่งเป็นพวกขี้ขโมยเป็นพวกแบบเหมือนกับตอนที่เราสมัยเด็กๆเราได้รับรู้ว่าพม่าแม่งแบบมาตีกรุงอยุธยาอะไรวันนั้นอันนี้ยังเป็นข้อมูลที่ชัดมากๆที่มันอยู่ในการศึกษาแล้วไม่ได้แค่ตีไทยเขาตีเวียดนามด้วยเป็นเหมือนพร็อพกันดานึกสภาพไปถึงไอ้เหี้ยตอนสงครามโลกครั้งที่2สิ่งที่โรงเรียนนาซีทำกับเด็กๆหรือมึงไปดูญี่ปุ่นก็ได้ถ้าญี่ปุ่นนี่กูจะเห็นเยอะตอนสมัยสงครามโลกที่2นี่คือในโรงเรียนเด็กญี่ปุ่นเด็กประถมมัธยมนะพี่บวงคือเขาวาดเขาจะมีพวกเพนติ้งเขาจะวาดฝรั่งผิวขาวไปเหมือนปีศาจเป็นเหมือนปีศาจที่ชอบขโมยกินวิญญาณไอ้พวกฝรั่งจมูกใหญ่ๆพวกเนี้ยคนญี่ปุ่นเนี่ยโดนล้างสมองยันหนักมากๆจนมีความโกรธความเกลียดความกลัวอันนี้ลักษณะเดียวกันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ 80-90 ปีที่แล้วแม่งยังคงเกิดขึ้นในประเทศข้างๆมันก็เลยไม่น่าแปลกใจเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นนี้มันจำเป็นจะต้องรู้เพราะว่าถ้าเราอยากจะร่วมกันแก้ในฐานะของปัจจัยภายนอกโอเคเราไม่ใช่รัฐบาลกัมพูชาแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะแก้ปัญหานี้ให้ชัดเจนคุณมองข้ามpropagandaระดับสเกลรัฐไม่ได้เพราะมันมีผลกับประชาชนเยอะประเด็นที่3อันนี้เป็นประเด็นที่ผมว่าน่าจะต้องมาย้ำเตือนกันก็คือผมอยากให้ทุกท่านมองภาพรวมให้ออกยืนยันนอนยันอีกครั้งหนึ่งคุณต้องมองเกมให้ออกว่าใครอะไรเป็นหมากในกระดานอะไรคือผู้บงการอะไรคือคนเล่นหมากอะไรคือหมากต้องแยกตรงนี้ให้ชัดถ้าเราแยกตรงนี้ไม่ชัดนะ
การต่อสู้ของเรามันจะไม่ได้แค่ไร้ประโยชน์ แต่มันจะสร้างความขัดแย้งที่ลึกแล้วก็ยากที่จะแก้ เราเห็นตัวอย่างสิ่งที่นาซีทำสิ่งที่รัฐบาลญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกทำแล้วไอ้เหี้ยมันหนักเว้ยเพราะฉะนั้นมีคนหลายคนส่งคำถามผมว่าพี่บิ๊กดูมีปัญหากับคนข้างชาตินะทำไมผมข้างชาติแล้วมีปัญหาอะไรอย่างน้อยผมก็รักชาติมากกว่าพี่อะไรเงี้ยไอ้เหี้ยมีคนส่งข้อความนี้มาคุยกูเยอะมากพี่บอยสันกูก็งงมากว่าที่เราต้องอธิบายกับพวกเขายังไงวะคือในฐานะของเราเป็นคนธรรมดา เราไม่ใช่ผู้ประสบภัยเหมือนข้างหน้า เราจะมองเหมือนผู้ประสบภัยก็ไม่ได้ แล้วเราก็ไม่ใช่ทหาร ทุกคนมันมีโพสิชันในการมองสถานการณ์แตกต่างกัน มันมองต่างกัน มึงจะให้ทุกคนน่ะมองเป็นเหมือนผู้สูญเสียหมดมันก็ไม่ได้เฮียประเทศมันขับเคลื่อนไปไม่ได้มึงนึกภาพออกไหมเราก็เป็นคนข้างนอกเราก็มองคนข้างนอกไป เพราะฉะนั้นในฐานะของคนธรรมดาเนี่ย ผมว่าหน้าที่ของเราที่ดีที่สุด คือการที่เราจะต้องสารสัมพันธ์กับคนเขมรให้ได้ แล้วพุ่งเป้าไปให้เห็นว่าศัตรูที่แท้จริงมันคือครอบครัวตระกูลฮุนตรงเนี้ยผมว่าในฐานะประชาชนคนไกลๆตัวเล็กทำอันนี้ได้ เพราะถ้าเกิดว่ามึงจะเหมารวมเกียรติเขมรไปด้วยเนี่ย มันก็จะไม่จบฝั่งนู้นพอมึงเกลียดเขามันก็ตีกันก็เกิดสงครามน้ำลายไปเรื่อยๆมันก็คือทะเลาะกันไปเรื่อยมึงต้องแยกประชาชนเขมรที่ถูกหลอกกับผู้บงการอันเนี้ยผมคิดว่าแก้ปัญหาระยะต้น แก้ปัญหาระยะกลางและระยะยาวได้ไหมพี่บงหรือว่าพี่บงเห็นต่างคือกูคิดว่าถ้ามีคนมาฟังสิ่งที่พี่บิ๊กพูดไปตะเกียมันก็จะมีทั้งคนที่เห็นด้วยกับคนที่บอกว่าอันนี้โลกสวยเกินอ้าวโลกสวยไม่ดีอ่ะมึงอยากอยู่ในโลกนรกเหรอไอ้สัตว์โลกสวยไม่ดีอ่ะเอาแน่นอนกูก็ไม่รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะคือกูรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้มันอยู่ที่ดีกรีมันอยู่ที่ดีกรีความเกลียดชังที่ถูกฝังลึกลงไปในแบบประชาชนของเขมรอ่ะเพราะว่าสุดท้ายมันคือสิ่งที่พี่บิ๊กต้องการทำมันคือเหมือนดึงคนออกจากลัทธิพี่บิ๊กจำได้ไหมไอตอนที่เราเคยคุยเรื่องว่าแบบเฮ้ยทำไมคนแม่งโดนลัทธิหลอกได้แล้วก็จะมีคนหนึ่งที่เขาเขียนหนังสือใช่ที่เขาบอกว่าการดึงคนออกจากลัทธิเนี่ยแม่งควรจะทำยังไงถึงจะมีประสิทธิภาพริกรอสไอแบบนั้นเนี่ยนั่นคือสิ่งที่พี่บิ๊กพูดตะกี้แหละแต่คำถามก็คืออันนี้มันเป็นสเกลระดับประเทศเราสามารถทำได้จริงเหรอมองกันแบบเบสตามความจริงเราสามารถทำได้ไหมแล้วในอีกมุมนึงก็คือเราก็ไม่รู้ว่าไอความเชื่อที่ถูกปลูกฝังมาของเขาเนี่ยมันฝังรากแค่ไหนมันเยอะแค่ไหนในเปอร์เซ็นต์ของประชากรเขาเราก็ไม่รู้ก็เรียกว่าเป็นถ้าเอาจากที่ผมดูก็เรียกว่าเป็นพอร์ชั่นที่ค่อนข้างใหญ่แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทุกคนเป็นเพราะว่าเราเห็นปรากฏการณ์คนเขมรบางส่วนอินฟลูบางส่วนออกมาประณามการกระทำของคนเขมรกันเองมีนะพี่บวงแต่ว่าข่าวมันไม่ดังขึ้นไปเหมือนพี่กันไงเฮียมันมีคนเขมรบอกว่าเฮียเขมรเราทำแบบนี้ไม่ได้นะความสัมพันธ์ของไทยกับเขมรจะแจ้งหมดไอ้นั่นก็โดนทัวร์เขมรลงแล้วก็คนเขมรก็บอกว่าไอ้สัตว์มึงโลกสวยไอ้เฮียคำพูดเดียวกันเลยคนที่พยายามจะเซฟคนเขมรกันเองก็โลกสวยเหมือนกันซึ่งผมรู้สึกว่าไอ้เชี่ยเราโอเคมันอาจจะดูอุดมคติแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องที่ควรจะทำแล้วหรืออันนี้เป็นคำถามของผมซึ่งมันมีทั้งคนไทยที่พยายามเตือนกันและคนเขมรที่เตือนกันแต่ว่าพอชั่นมันน้อยไงแต่ถ้าเกิดจะให้ผมชมนะที่เห็นชัดเลยแน่ๆใครเห็นคลิปพี่เดวิดพี่บวงจำพี่เดวิดได้ใช่ไหมจำได้ช่วงเวลานี้7-5-6-7 วันเนี่ยดาราออกมาทำคลิปประณามล้อเลียนเขมรกันเยอะมากโอเคเป็นสิทธิ์ของคุณไม่มีปัญหาแล้วแต่คุณแต่ว่าอันเนี้ยแม้ผมจะไม่เห็นด้วยกับพี่เดวิดในหลายเรื่องที่ผ่านมาแต่อันนี้ผมขอชมพี่เดวิดทำคลิปหนึ่งแมสเสจชัดมากอย่างที่ผมพูดไปเป้าหมายแล้วคือคุณเซนเขมรพี่น้องเราเหมือนกันเราก็เคยโดนพอพการด้ามาก่อนเราเข้าใจตอนนี้มึงโดนอยู่กูก็ไม่อยากจะไปซ้ำเติมให้มึงต้องวนอยู่ในพอพการด้าของมึงก็กูก็จะพยายามลดการโจมตีผิดเป้าหมายให้มากที่สุดหรือว่าจะเป็นคุณหมอธานีหรือคุณหมอแทนนี่อะไรเนี่ยคุณหมอธานีก็ออกมาทำคลิปแล้วก็ประเด็นเดียวกันแต่ว่าไม่ได้รับความสนใจเท่ากับคนที่ออกมาด่าเขมรนะหรืออาจารย์ลอยชุนพงทองอาจารย์ลอยอะคาเดมี่คลิปอาจารย์ลอยทำออกมาเรื่องความแตกต่างระหว่างรักชาติคลั่งชาติไอ้เหี้ยคนดูน้อยมากแต่ว่าคอนเซปต์มันดีมากผมอยากให้ทุกคนไปดูอาจารย์ลอยนะลอยอะคาเดมี่นะไปดูได้นะตะกี้มีคุณเฮลมีเดฟ
ไม่มีเดฟ 4179ด้วยครับ โดมา140 บาท เขาบอกว่าไปหาดูตอนที่ทักษิณบอกว่าพื้นที่ในทะเลเป็นพื้นที่ทับซ้อนต้องแบ่งกันคนละครึ่งกับกัมพูชา แต่ทหารกับประชาชนไม่ยอมทำให้คุณเซ็นโกรธทักษิณผิดข้อตกลง อันนี้คือยังไงผมงง ก็คือมันดูสมเหตุสมผลมากที่ว่าทำไมฮุนถึงบุกหนัก เพราะว่าทักษิณดูไปเหยียบกระโปกคุณเซนหลายเม็ดอยู่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อพิพาทที่ไม่ยินยอมและจะไปทลายรถแร่พี่บวงพี่บวงใช้คำว่าอะไรนะ all miners under All attack miner under attack ไอ้เหี้ยก็คือการที่มึงจะมาเดิน move เกมนี้ทำไอ้เหี้ยคาสิโนไอ้การพนันให้มันแบบว่าเป็นแหล่งเงินของเราเนี่ย มันไปกระทบแหล่งรายได้หลักรายได้เดียวของคุณเซนหมด แล้วใครต่อต้านก็พรรคภูมิใจไทยไงภูมิใจไทยเห็นนะทำไมต่อต้าน มันไม่ดูมันดูง่ายอะสำหรับกูเรื่องนี้มันไม่ซับซ้อน แต่ว่าถ้าเกิดว่ามึงคลั่งชาติเนี่ยตามมึงบอดหมดเลยชีวิตมึงจะฆ่าเขมรอย่างเดียวมันจะคุยไม่รู้เรื่องพี่น้องเพราะนั้นผมมาตอบทางบ้านที่เขาส่งคำถามมาถามผมเรื่องผมคลั่งชาติแล้วมีปัญหาเลยบอกให้ คือรักชาติเป็นสิ่งที่ดีและผมสนับสนุน อันนี้ผมยืนยันนะแต่ว่าพอมึงไปถึงสเต็ปข้างชาติแล้วเนี่ยมึงไม่เหลือพื้นที่ให้มึงรักมนุษยชาติแล้วซึ่งอันนี้เป็นปัญหา ไม่ต้องยกตัวอย่างถ้ามึงไม่เคยศึกษาประวัติศาสตร์ก็ต้องไปดูรักชาติมันจะทำให้มึงยังมีพอชั่นของการรักมนุษยชาติอยู่ แต่ถ้าเกิดว่ามึงเป็นข้างชาติมึงไม่เหลือแล้วและอันนั้นเป็นปัญหานะก็มีทั้งอินฟลูที่สื่อสารได้สำหรับผมคิดว่าเป็นการสื่อสารที่ดีนะพี่เดวิดหมอธานีอะไรอย่างนี้แต่เราก็จะเห็นปรากฏการณ์ที่คนชื่อเสียงออกมาดึงกระแสข้างชาติเนี่ยเหยียบกันเละล้อกันพังไปหมดแล้วผมรู้สึกว่าในส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยในฐานะที่คุณมีผู้ติดตามเยอะขนาดนั้นบนท็อปิกที่มันละเอียดอ่อนแล้วมันจะส่งผลกระทบกับคนจำนวนมากโดยเฉพาะคนที่ไม่มีวุฒิภาวะในการไตร่ตรองสถานการณ์คุณได้ engage ใช่แต่ความเกลียดชังพอมันเอาเข้าไปมันเอาออกยากไอ้เหี้ยผมคิดว่าเป็นความเห็นแก่ตัวเยอะมากๆที่ตัดสินใจร่วมเอา engage ตรงนี้โดยที่ไม่เห็นผลกระทบตามมาอื่นๆเราเห็นปรากฏการณ์อินฟูหรือคนจำนวนมากไล่กระทืบคนต่างด้าวที่ไม่ใช่คนเขมรด้วยซ้ำไอ้สัตว์เดินเข้าไปถามว่ามึงคนอะไรพูดไทยไม่ชัดเอามึงกระทืบเลยไอ้เฮียเขาเป็นคนพม่าไอ้เฮียไม่เกี่ยวเลยมึงคิดดูเป็นคนพม่าโดนกระทืบไม่เกี่ยวมันแบบภาพแบบนี้มันไม่ใช่แค่มันดูเป็นความป่าเถื่อนที่เข้าใจไม่ได้แต่มันจะเป็นผลลบให้กับนาอารยะประเทศที่เขากำลังมองและพยายามมาตัดสินเรื่องนี้อยู่การสู้ระหว่างสงครามข่าวสารเรากำลังจะแพ้และเรากำลังจะเสียคะแนนมากเพราะความคลั่งชาติอันนี้แหละไม่ว่าจะเป็น move ของคนตัวเล็กตัวน้อยที่อัดคลิปตัวเองไปไล่กระทืบไล่เก็บคนเขมรหรือคนที่เป็นอินฟูหัวตัวใหญ่นักวิชาการใหญ่แต่ยังอยู่กับการเหยียดเยอะๆมากๆเนี่ยผมว่ามันต้องแยกให้ออกระหว่างการลุกลานของทหารเขมรที่เข้ามาโจมตีเราก็ตอบโต้ไปเอาให้เต็มเม็ดเต็มข้ออันนี้ผมไม่มีปัญหาแต่เราในฐานะผู้ชมการสื่อสารของเรามันต้องมีการปรึกษากันนิดนึงไอ้เหี้ยไม่งั้นมึงปล่อยให้อินฟูทำแบบนี้ไปก็มันก็นี่ไงปรากฏการไล่กระทืบคนไม่เกี่ยวข้องเข้ามามันก็อีกอันก็คือถ้ามึงยิ่งปั่นไปเรื่อยความปลอดภัยของคนไทยที่อยู่นอกประเทศก็มีปัญหาไม่ว่ามึงจะเป็นคนไทยที่อยู่ในกัมพูชาหรือมึงจะเป็นคนไทยที่ไปอยู่ชาติอื่นมึงก็จะโดนความเกลียดชังเกิดขึ้นเลยมันไม่จบเพื่อนมึงจะให้มันไปจบตรงไหนหรือต้องรอให้แบบหลายๆคนที่ชอบย้อนผมกลับมาบอกว่าแม่มึงไม่ได้อยู่ในเซเว่นนั้นมึงไม่เข้าใจหรอกอ้าวแล้วถ้าเกิดแม่มึงโดนกระทืบอยู่ต่างประเทศเนี่ยมึงจะตอบความข้างชาติเป็นยังไงมันก็ประเด็นเดียวกันไหมถ้าอย่างนั้นน่ะถูกไหมเพราะฉะนั้นในประเด็นที่3เนี่ยผมอยากให้คนตั้งสติใจเย็นแล้วก็มองภาพรวมให้ออกว่าอะไรคือศัตรูที่แท้จริงของทุกคนไม่ใช่แค่กับคนไทยแต่กับเขมรด้วยอันนี้ประเด็นที่3ประเด็นที่4ที่น่าเอามาคุยกันก็คือในเรื่องของสงครามข่าวสารที่บ่วงที่มันดูเหมือนจะมีความสำคัญและทรัพยากรของประเทศมันจะโถมไปทางสงครามข่าวสารมากกว่าสงครามจริงแล้วถ้าเราไม่ได้เทียบเคสอย่างกรณีของ
อิสราเอลปาเลสไตน์หรือยูเคอะไรพวกเนี้ยอันนั้นคือสงครามข่าวสารก็หนัก แต่ว่าพื้นที่จริงก็หนัก แต่ว่าในกรณีของเราเนี่ยเราจะเห็นว่าสงครามข่าวสารหนักกว่า เพราะว่าทุกครั้งที่มันเกิดอะไรอ้อแอปุ๊บเนี่ยไอ้เชี่ยกัมพูชาแม่งเอากันเลยเชี่ยแม่งฟ้องกันเลยคนนี้แม่งมามุกนี้ต แม่ง ลอด ยิง เชี่ย ปุ๊บแล้วแม่งร้องเลยสัตว์ อันเนี้ยก็คือผมกำลังจะมองว่าในมุมของสงครามข่าวสารมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะพี่บวงสำหรับผม ข้อดีคือผมรู้สึกว่าอย่างน้อยมันช่วยพัฒนาวิจารณญาณของคนเสพข่าวได้เยอะอยู่พอสมควรนะบอกผมไม่เคยเห็นยุคไหนสมัยไหนที่คนมันตั้งคำถามหรือมันแบบว่า hold on ไว้เยอะขนาดนี้โอเคมันมีคนจำนวนมากแหละที่มันไม่ตั้งคำถามเหี้ยเลยแล้วก็ไหลไปเลยซึ่งอันนั้นเป็นข้อเสียหมายความว่าคนที่พร้อมจะมีวิจารณญาณจะได้พัฒนาตัวเองเยอะขึ้นมากในสถานการณ์สงครามข่าวสารโอเคมันอาจจะปวดหัวสำหรับคนหลายคนแต่ถ้าคุณตั้งสติได้แล้วคุณพอรับไหวเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ดีในการที่เราจะย้อนกลับไปถามจุดยืนอุดมคติอุดมการณ์สิ่งที่เราตั้งมั่นไว้ว่าเราอยู่ฝั่งถูกไหมอะไรที่เรายังปรับปรุงได้อันนี้คือข้อดีแต่ส่วนข้อเสียก็คือมันจะไม่มีอะไรที่มันจะถูกต้องแอบสูตในพื้นที่ข่าวสารหรอกมันจะต้องมีส่วนที่มันเป็นเออร์เรอร์ที่มึงไม่มีทางไปช่วยหรือไปเยียวยาได้ซึ่งมันเป็นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจว่ามึงไม่สามารถเซฟทุกคนจากเฟกนิวได้นะถ้าเกิดว่ามึงจะโมโหกับทุกคนที่ไหลไปตามเฟกนิวนี่เราอาจจะเหนื่อยเองเพราะนั้นเราควรจะมองภาพรวมว่าโอเคถ้าเฟกนิวเป็นปัญหาเราจะตอบโต้เรื่องเฟกนิวตรงนี้ยังไงบ้างเราจะช่วยลดpropagandaทั้งกับประเทศเขาหรือประเทศเรายังไงบ้างอันนี้คือเรื่องของสงครามข่าวสารทีนี้น้องๆเนี่ยเขาอาจจะไม่มีภูมิคุ้มกันในการตรวจเช็คเยอะเท่าพี่บวงน้องมีคนหนึ่งก็ถามว่าพี่บวงผมอ่านข่าวน้อยมากแล้วผมลายล้อมไปด้วยแบบว่าสายแบบอย่างเงี้ยผมจะรู้ทันข่าวปลอมได้ยังไงครับโอ้โหคำถามสั้นๆแต่ดูตอบยากกว่าพี่บวงคือมันทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากพยายามแบบว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมหาข้อมูลที่มันฟังดูสมเหตุสมผลมากขึ้นอะทุกครั้งที่มึงได้ยินข่าวที่มันเป็นเฟกนิวอะมันจะต้องมีความไม่สมเหตุสมผลอยู่บ้างนึกออกใช่ปะแล้วมึงแบบพยายามอ่านข่าวเดิมๆจากหลายๆแหล่งแล้วลองเอามาเปรียบเทียบแต่ละแหล่งนึกออกใช่ไหมแบบอ่านข่าวนี้แบบอ่านจากไทยรัฐอ่านจากเดลินิวอะไรเงี้ยหรือปัจจุบันก็คือแบบพยายามอ่านจากแบบหลายๆชาติถ้าสมมุติมันเป็นเรื่องระดับแบบนานาชาติเลยก็ดูจาก CNN ดูจากแบบอัลจาซีราดูจากแบบอะไร BBC เหรอมันแบบหลายแหล่งมันก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าโอ้แต่ละแหล่งมันมีความแตกต่างกันยังไงอะไรเงี้ยผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกพี่บวงผมอ่านได้เป็นแต่ข่าวไทยก็แบบใส่อย่างเดียวได้ผมเนี่ยมันก็ต้องหาความรู้พัฒนาตัวเองครับมันก็ทำอะไรไม่ได้นะถ้าเป็นอย่างนั้นการเอาชนะข่าวปลอมได้ในสเกลสังคมก็ต้องพัฒนาการศึกษาไปด้วยมันถึงจะสู้ได้ใช่คนกัมพูชาแม่งเหนื่อยการศึกษามันไม่พัฒนาไงสำหรับผมนี่ก็คล้ายๆให้โบกนะคือเราต้องเช็คหลายแหล่งแล้วก็ลดอคติในการทำความเข้าใจถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนฝั่งไหนอยู่แล้วเนี่ยถ้ามันเป็นเหตุการณ์สำคัญใหญ่ๆแบบนี้ที่มันมีความละเอียดอ่อนมากเนี่ยมันเป็นไปได้สูงแล้วก็เป็นเรื่องปกติที่คนมันพยายามจะเข้าข้างพวกตัวเองแต่ว่าการเข้าข้างพวกตัวเองมันไม่หาทางลงจบอย่างสงบสำหรับทุกฝ่ายไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์คือแบบว่าแบบพวก Google Search เนี่ยเสิร์ชภาพเสิร์ชคลิปคุณลองใช้ดูเอาไปเสิร์ชดูคุณก็จะเห็นว่าแบบหลายๆคลิปที่แบบว่าเขมรเอามาแปะแล้วบอกว่าอันนี้คือไทยทำกับเขมรแบบนั้นแบบนี้แม่งเป็นคลิปเก่าๆทั้งเลยแล้วแม่งไม่ใช่คลิปของไทยกับเขมรด้วยซ้ำที่บอกว่าไทยใช้อาวุธชีวภาพอาวุธเคมีอะไรน่ะมันเป็นคลิปแบบจากสมัยก่อนแล้วมันเป็นคลิปจากต่างประเทศที่แบบว่าเครื่องบินแม่งแบบปล่อยแก๊สแบบว่ายาฆ่าแมลงอะไรอย่างเงี้ยมันว่าใช้เทคโนโลยีช่วยได้ส่วนหนึ่งไอส่วนพวกไอภาพปลอมไอภาพอะไรเงี้ยพวกนั้นผมเรียกว่ามันเป็นข่าวปลอมแบบมันจับง่ายมากนะแต่ไอข่าวปลอมที่เรียกว่าจับยากคือมันเป็นพวกบทความที่ให้ข้อมูลกับประวัติศาสตร์หรือที่มาหรือหลักฐานอะไรเงี้ยไอตรงเนี้ยค่อนข้างยากโดยเฉพาะอย่างต้องขอเช็คอย่างประเด็นเรื่องของใครเริ่มก่อนใครยิงก่อนนับตรงไหนเป็นจุดเริ่มต้นไอไทยเรานับวันที่ทหารเราขาขาดเหยียบกับระเบิดไอ้เหี้ยแรปเปอร์เขมรมันบอกว่ามันนับวันที่มีทหารเขมรโดนยิงคนแรก
อะไรเงี้ยแล้วเราจะมาชั่งใจปรึกษากันอะไรยังไง ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่เราควรจะดูจากหลายๆมุม ไม่ใช่จากหลายๆแหล่งนะหลายๆแหล่งนี่ก็พี่บวกมาดีในการเช็คข่าวปลอม แต่การมองจากได้หลายๆมุม ผมว่าเป็นส่วนที่สำคัญมาก คือมึงมองในฐานะประชาชนคนไทยที่รักผืนแผ่นดินไทย แล้วมึงก็มองในมุมนักการเมือง มองในมุมทหาร มองในมุมฮุนเซน มองในมุมคนเขมรที่ถูกล้างสมองเป็นทหารกระจอกโดนหลอกมาใช้เป็นเหมือนหมากไร้ค่า หรือมองในมุมของคนเขมรที่มีการศึกษา ผมคิดว่าความสามารถในการอ่านข่าวจากหลายๆมุมก็ช่วยในเรื่องของข่าวปลอมได้เยอะแต่คุณจะทำสิ่งนี้ไม่ได้ ถ้าคุณไม่สามารถลดอคติ ความโกรธ ความเศร้า ความชอบ ความเกลียด มันจะทำให้มุมมันแคบลงอันนี้ค่อนข้างน่าจะชัดเจนนะ มีคนโดเข้ามา อ่ะ บอกว่าขอความคิดเห็นเรื่องไม่รับผู้ป่วยจากเขมรหน่อยครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีพี่บงว่าไง กูคิดว่าณสถานการณ์ตอนนี้ make sense ที่จะไม่รับผู้ป่วยจากฝั่งเขมรย้ำตัวโตๆว่าณสถานการณ์ตอนนี้ เพราะอะไรมันทำไมต้องเป็นสถานการณ์ตอนนี้ เพราะว่ามันมีความขัดแย้งกันอยู่ มันหมายความว่ามันมีแรงจูงใจให้เขาสามารถ abuse ความใจดีของเราได้ มันเป็นสถานการณ์ที่มันเป็นแรงจูงใจจริงๆคือมันด้วยหลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเขาสามารถส่งสปายเข้ามาได้ หรือว่าให้มารักษาทหารของเขา แล้วพอทหารของเขากลับไปก็มายิงทหารของเราตาย หรือเป็นสปายอะไรอย่างงี้ ใช่ หรือมาโดนวางระเบิดมีความเป็นไปได้ เพราะว่าโรงพยาบาลเป็นสิ่งก่อสร้างที่สำคัญ เขาเข้ามาพกระเบิดเข้ามาอะไรเข้ามาก็ไม่รู้ แน่นอนมันต้องมีการตรวจอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าสมมติมันหลุดเข้ามาได้ล่ะ อะไรแบบนี้ ก็คิดว่าค่อนข้างสมเหตุสมผล ผมเห็นด้วยนะ ผมว่ามันอยู่ที่เหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่ให้ ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่เห็นความเป็นมนุษย์ แต่ว่าสถานการณ์มันยังตึงเครียดอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถยึดกลุ่มเกมสงครามหน้าฉากได้ชัดเจน ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ควรทำที่จะใช่มันให้การช่วยเหลือ มันคือการเยียวยาแล้วมันคือการแบบว่าสร้างสารสัมพันธ์กันกลับมา คือตอนนี้สัมพันธ์มันแย่มันต้องมีการเยียวยามันต้องมีการสารสัมพันธ์หลังจากที่แบบทุกอย่างมันจบ ใช่มันไม่ใช่แค่เป็นเรื่องภาพด้วยเอาว่าเราเป็นประเทศที่ใหญ่เรามีศักยภาพเยอะเรามีทรัพยากรเยอะทางนู้นมันไม่เหลือหรอกทางนู้นมันก็โดนหลอกมายิงเหมือนกันแหละแต่เราจะใจดีมั่วซั่วอันนี้ก็ไม่ได้จะต้องดูสถานการณ์ถ้าเกิดว่าผู้บงการมันโดนล็อกแล้วไม่สามารถให้ใช้อำนาจได้แล้วเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เรามีทรัพยากรพอควรทำให้เร็วแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ต้องโฮไว้ก่อนอันนี้ผมว่าชัดเจนไม่ใช่เหตุผลที่ว่าไอ้สัตว์ก็วันนั้นมึงมายิงกูอ่ะมึงจะมาให้กูรักษาอันนี้ไม่ใช่เหตุผลที่ผมจะเอามาตอบผมว่าเหตุผลที่บุงดีมันบางทีมันเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดขอบคุณคุณเบียร์0665นะฮะถ้าเขาบอกครอบครัวพี่ไม่โดนนี่เลยไม่เกลียดเขมรล่ะครับเอาใช่ก็ครอบครัวกูไม่โดนไงผมถึงบอกเลยว่ามันมีหลายมุมเพื่อนมันเหมือนกับว่าสมมุติว่ามันมีข่าวกรณีหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งโดนข่มขืนเราไม่ได้โดนข่มขืนหรือว่าแม่เราไม่ได้ข่มขืนเรามองสถานการณ์นี้ไปเราก็มองอีกมุมหนึ่งว่าเฮ้ยโอเคเราพยายามทำความเข้าใจเขาแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่ามึงจะไปข่มขืนคือหรือมึงจะแบบว่าฆ่าอะไรอย่างนี้เลยมันก็ต้องดูบริบทอื่นๆด้วยสำหรับผมมันไม่ได้หมายความว่าเราไม่เสียใจไม่รู้สึกแย่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเว้ยแต่ว่ามันก็คือคนละบทจริงๆอย่างที่พี่บิ๊กบอกใช่ก็คือใช่ครับแม่ผมไม่ได้โดนถ้าแม่ผมโดนอ่ะผมก็จะเป็นคนที่อาจจะฟีลขาดไปเลยแต่ว่าสังคมมันก็จะไม่ได้รู้สึกเหมือนผมทุกคนไงแล้วมันก็จะมีคนคอยบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันควรจะเซตเทิลแบบนี้ความยุติธรรมมันควรจะเคลียร์แบบนี้อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้เกินไปผมคิดว่ามันต้องมีหลายบทบาทในสังคมไม่ใช่ว่าโหเฮียทุกคนแม่โดนข่มขืนพร้อมกันหมดเลยยี่ไม่ได้ไอ้สัตว์ก็ไปหมดแล้ววันนี้ไม่ต้องทำงานแล้วกูบอกให้ก็เดินเท้าไปเลยเดินไปพนมเปญกันเลยวันนี้มันไม่ใช่ไงนึกว่าเอาไหมคนเรามันลองจินตนาการว่าถ้าโดนกับตัวเองนี่คือการฝึกเอาใจเขามาใส่ใจเราถ้าสมมุติว่าจินตนาการผมก็คงจะเรียกร้องให้ทุกคนอย่าใช้อารมณ์และคนที่ผมจะพยายาม
อธิบายมากที่สุดว่าอย่าใช้อารมณ์ก็คืออธิบายตัวผมเอง คือผมคิดว่าการที่คุณยิ่งพูดแบบเนี้ยมันหมายความว่าคุณทิ้งเหตุและผลทุกอย่างไปหมดแล้ว แล้วคุณได้ถูกอารมณ์ครอบงำแล้วโดยสมบูรณ์ และเพราะประกันด้ามันได้ทำงานเสร็จสิ้นแล้ว ในมุมคุณกำลังจะบอกว่า คือยังไงอ่ะทุกคนที่เป็นคนไทยก็ต้องแบบว่า คิดไปแล้วว่าตอนเนี้ยโดนเขมรฆ่าแล้ว แล้วก็เห็นว่าคนเขมรเป็นศัตรูที่เราจะต้องแบบห้ำหั่นแน่ๆแล้วเหรอ อันนั้นคือคำตอบของคุณเหรอ อันนี้คือคำถามของผมนะ อ่ะ ถ้าคุณอยากจะบอกว่าให้ฝึกเอาใจเขามาใส่ใจเราอะผมเอาใจเขามาใส่ใจเราได้ ผมสามารถจินตนาการได้ว่าถ้าสมมุติเหยื่อที่โดนเนี่ย คือคนในครอบครัวผมคือคนที่ผมรัก ผมทำได้ แล้วผมเข้าใจว่ามันคือความสูญเสีย แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย เหนือสิ่งอื่นใดเราต้องเตือนตัวเอง และเราต้องเตือนเพื่อนร่วมชาติว่าเราไม่สามารถให้ความเกลียดชังเข้ามาครอบครองจิตใจเราได้แบบโดยสมบูรณ์ เพราะเมื่อนั้นก็คือมันก็ไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะบนชัยชนะของสงครามมันก็คือซากศพแล้วอ่ะต่อให้คุณจะชนะมันก็คือซากศพครับ ใช่ อืม ขอบคุณคุณ XOX นะฮะ100 บาท แต่ประเด็นที่ไม่รับแค่10 วันและเป็นคลินิกนอกเวลา แต่โพสต์เหมือนเป็นจุดยืนของโรงพยาบาล แต่ถ้าเราไม่รับมุมมองคนนอกจะถือว่าเราทำผิดหลักมนุษยธรรม ใช่ก็ผมก็เห็นด้วยคือถ้าเกิดว่ามันเป็นกรณีหน้างานเล็กๆน้อยๆมันพอจะรักษาได้นะผมไม่มีปัญหา เพียงแต่ว่าประเด็นที่พี่บวงยกมาเนี่ย มันก็น่าเอามาคิดเหมือนกันว่ามึงกำลังเล่นกับคนนี่แม่งสกปรกแบบเนี้ยไอ้เหี้ยเทคนิคแม่งไงมึงไม่กันตัวเองเลยเนี่ยเรื่องมันยังไม่จบไงนึกภาพออกไหมมันก็ต้องคิด คือ ในมุ เรียกว่า ด้ มันมีหลายปัจจัยดีกว่า อย่างเช่นแบบ ถ้าสมมุติว่าคุณจับกลุ่มเฉลยศึกได้ คุณจับทหารของทางฝั่งกัมพูชามาได้ แต่ว่าเขาแบบโดนระเบิดขาขาดอะไรเงี้ย คือมันก็ต้องมีการปฐมพยาบาลมันก็ต้องมีการรักษานะกูคิดว่าอันนั้นมัน make sense มันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยถ้าอย่างนั้นก็คือห้ามรักษาคนเขมรเลยมันก็ไม่ใช่ มันก็มีเรียกว่าหลายปัจจัยหลายสถานการณ์ สรุปง่ายๆคือเรื่องของรักษาศัตรูเนี่ยผมไม่มีปัญหา ผมอยากให้ทำเพียงแต่ว่าถ้าจะทำต้องระมัดระวังเขาเอาตรง ใช่ นี้มาเล่น ระ เรา มัด คื ระ น วังมันมีเงื่อนไข แค่นั้นเอง ขอบคุณ อืม คุณโจบรุง666นะ40 บาท ชอบวันนี้มากๆกล้าพูดในสิ่งที่คิดให้กำลังใจครับ ก็ ผมไม่รู้ว่า ผมจะยังอยู่แผ่นดินไทยต่อไปได้หรือไม่แต่ผมบอกเลยว่า ผมอยู่ข้างพี่กันครับ อยู่ข้างไปกัน อันนี้ประเด็นที่สี่ประเด็นที่ห้าคือในสถานการณ์ปัจจุบัน เรามีการทำข้อตกลงหยุดยิงไปแล้ว แต่ว่าความขัดแย้งมันยังไม่จบ ยังมี เพราะว่ามันทำข้อตกลงหยุดยิงแล้วมันยิงกันต่อ มันก็ยังมีต่อไปเรื่อยเพราะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะเอามาย้ำเตือนกันก็คือว่า อย่าลืมว่าตอนนี้เรากำลังมีปัญหากับเพื่อนบ้านของเรา ซึ่งเรามีเพื่อนบ้านเป็นมาเฟียที่ประสบความสำเร็จด้วย ก็คือเป็นมาเฟียที่ร่ำรวยสัสๆแล้วก็บ้าอำนาจสัสๆนะเรื่องข้อพิพาทเนี่ย ถ้ารู้ว่าคุยกันเองไม่ได้เนี่ย ผมคิดว่าต้องยอมรับผลการตัดสินของคนนอก อันนี้อาจจะขัดใจหลายๆคน แต่ผมกำลังจะบอกว่าไอ้เรื่องข้อพิพาทเนี่ยมันจะเป็นชนวนที่จะเป็นปัญหาในอนาคต เพราะว่าเราปล่อยให้มันตกลงกันไม่ได้ไปเรื่อยๆวันนี้มันยังเป็นสเกลที่เราคุยกับเขมรไม่รู้เรื่องเอาไม่เป็นไร แต่ในสถานการณ์นอกประเทศไทยกับกัมพูชาไปเนี่ย ความที่มันเกิด proxy war การที่อเมริกากับจีนมันใช้พื้นที่ต่างๆ เอาความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆมาใช้เป็นพื้นที่แล้วก็ระดมทรัพยากรกันแล้วก็ประเทศนั้นก็ตีกันเละเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมไม่อยากเห็นสภาพประเทศไทยกับกัมพูชาไปเป็นแบบนั้น วันที่เราคุยกันเองไม่ได้ แล้วโต๊ะเจรจาคนกลางข้างนอกมาดูก็คุยไม่รู้เรื่อง เราก็ไม่ยอม และสุดท้ายมันเกิดเป็นว่าเขาช่วงชิงจังหวะ ตัวใหญ่มาใช้เราเป็นพื้นที่โจมตีซึ่งกันและกันเนี่ย อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นเอ็นเกมที่ไม่มีใครอยากเห็น เพราะในเรื่องข้อพิพาทเนี่ย ผมจะตอบคำถามไอ้คนที่ถามมาก่อนนี้ว่าถ้าเป็นรัฐบาล หรือผมจะคาดหวังกับรัฐบาลหน้ายังไง ผมอยากเห็นรัฐบาลที่คุณเข้ามาแล้วเลิกปล่อยให้เรื่องปัญหาความขัดแย้งตรงนี้มันยังคาราคาซังนี้ ตัดให้มันจบไปเลยว่าสุดท้ายแล้ว
ใครมันควรจะได้พื้นที่ตรงไหนอะไรยังไง ไม่ว่าจะใช้วิธีการทางการทูตการเจรจาคุยกันเองไทยเขมรยังไงก็ได้ แต่ผมคิดว่ามันต้องหาทางจบให้มันเร็ว ถ้ามึงปล่อยยืดเยื้ออย่างนี้มันก็จะเป็นความขัดแย้งที่ เดี๋ยวจะเริ่มทะเลาะกันไปเรื่อยๆแล้วกลายเป็นสิ่งที่คนกาซากับอิสราเอลมันเป็นอยู่คือ ไม่มีวันเผาผีกันไม่มีวันคุยกันได้ กูคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นแบบนั้นในอนาคตด้วยซ้ำ นี่ไง ผมเลยไม่อยากให้มันเป็น ผมไม่รู้ว่าทางวิชาการเอาทางนักวิชาการไทยก็บอกว่า ชัวร์อันนี้เป็นของเรา มันต้องแบบนี้ตามกฎอย่างนี้ซึ่งผมก็รับฟังไงผมก็อยากให้มันเป็นของเรา แต่ว่าถ้าเกิดเรามั่นใจว่ามันเป็นของเราเราก็ต้องรวบรวมคนที่มีข้อมูลแล้วก็ต้องไปสู้ให้มันชัดเจนไงเพื่อให้เผด็จการข้างบ้านเราเนี่ยคือเราไม่มีสิทธิ์ไปคุมมันนะไอ้เหี้ยฮุนเซนเนี่ยแต่ถ้าเกิดมันยังมีคนแบบนี้อยู่อ่ะมึงก็ต้องหาทางให้มันไม่มีเรื่องที่มันจะเอามาจุดเป็นประเด็นอย่างนี้ได้เรื่อยๆไม่งั้นมันก็จะเป็นสงคราม5 วันเป็นการพักรบแต่สุดท้ายแล้วอีกวันข้างหน้าไม่รู้จะอีกกี่เดือนกี่ปีไอ้เหี้ยเราอยู่กรุงเทพเราชิวๆพี่บวงก็กินแมคโดนัลด์ชักว่าวสบายๆแต่ว่าคนที่อยู่ศรีสะเกษสุรินทร์ไอ้สัตว์เพื่อนกูมีคนในช่องเราอพยพย้ายออกมาเสียงาน ไม่ใช่เรื่องที่มันจะต้องเอามาให้ทำให้มันเป็นซ้ำซากเราต้องมาเจอภัยพิบัติอยู่แล้วมึงยังต้องมาเจอไอ้เหี้ยที่อีกมันใช่เหรอวะมึงจะให้มันเป็นเมืองล้างอย่างงี้มันก็ไม่ได้ไงมีวัฒนธรรมมันมีชาวบ้านอยู่สำหรับผมเนี่ยเรื่องสงครามตรงนี้หน้างานณวันนี้อย่างที่พี่บวงบอกมันก็ต้องคุมพื้นที่ทางการทหารให้ชัดเจนผมค่อนข้างไม่เห็นด้วยกับแนวคิดที่ว่าเราจะต้องตั้งรับอย่างเดียวโอ้โหคือมึงเป็นคนดี100%มึงไม่ทำอะไรผมคิดว่าการสงครามแล้วมันจะต้องมีการกินพื้นที่เพื่อกุมไม่ให้มึงขยับในระดับหนึ่งสูญเสียโดนด่าเล็กน้อยอาจจะต้องมีบ้างแต่ว่าระยะยาวสิ่งที่ผมอยากให้ความสนใจคือมันจะต้องไม่มีเหตุให้มันมาสร้างเรื่องทะเลาะกันแบบนี้อีกอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากซึ่งผมไม่รู้ไงว่าสุดท้ายแล้วไปสู้กันอย่างอารยะคุยกันแบบดีๆเนี่ยเราจะต้องเสียไหมหรือสุดท้ายแล้วเขมรมันไม่ควรจะได้พื้นที่ตรงนี้ไปอันนี้ผมไม่รู้แต่เราอยากเห็นรัฐบาลที่มาจบเรื่องนี้มุ่งเป้าไปเลยว่าไอ้ที่เรื่องนี้ต้องแก้ไม่ใช่แบบมายืนคาราคาซังแล้วก็ห่างกันคนละ200 เมตรแล้วก็เอากลับระเบิดอะไรไม่เชี่ยมันอะไรเงี้ยมันไม่จบอ่ะพี่บวงมันอีก10 ปีก็ไม่จบไอ้เหี้ยแล้วสุดท้ายวันหนึ่งที่มันไปถึงวันที่พี่บวงบอกวันที่เรากลายเป็น proxy war แล้วยักษ์ใหญ่ก็ส่งอาวุธมาแล้วมึงก็ตีกันนี่มันไม่ได้ตีกันเฉพาะบอร์เดอร์ไอ้สัตว์มึงตีเข้ามาถึงโคราชอย่างเงี้ยสัตว์ยิงเข้ามาสาทรเงี้ยยิงเข้าไปถนนจันทร์อย่างเงี้ยสัตว์โดนพี่บวงเงี้ยแต่พี่บวงแขนขาดอย่างงี้มันโอ้โหเหี้ยมันเรื่องใหญ่แล้วถ้ามันจะมาถึงเมืองหลวงเงี้ยวันนั้นมันเป็นวันที่มึงถอยกลับไม่ได้แล้วมึงดูสภาพยูเครนดูสภาพอิสราเอลกาซาตอนนี้เราไม่มีไอออนโดมในสัตว์วิ่งกระโจเพียวอย่างเดียวไม่มีเทคโนโลยีเฮียมีอะไรขึ้นมาสู้ไหวเหรอใช่ไหม ขอบคุณคุณเอ็นอานนท์ด้วยครับผมเพราะว่าถ้าเราข้างชาติจนอยากล้างเผ่าพันธุ์เราก็ไม่ต่างกับเขมรแต่ผมอยู่ข้างพี่กันนะผมไม่อยากย้ายประเทศใช่ครับผมอยู่ข้างพี่กันครับอีกอันหนึ่งกับประเด็นของความสามารถในการควบคุมอารมณ์พี่บวงช่วงเวลาข่าวอาทิตย์แบบนี้ ผมเคยพูดไปแล้วว่า คนเรามีขีดจำกัดในการรับเรื่องเครียดไม่เหมือนกัน คนเรามีต่อมเอมพัตตีไม่เท่ากัน มีทั้งคนที่เป็นซูเปอร์เอมพัตตีที่เขาจะได้รับผลกระทบจากเรื่องร้ายๆจากสังคมเยอะมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเวลาแบบนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ความสำคัญในการควบคุมอารมณ์เนี่ยก็ควรจะเป็นเรื่องที่ควรจะพูดถึงกันบ้างนะเพราะว่ามีคนที่รับไม่ไหวรับข่าวสงครามไม่ได้เครียดจัดอะไรเงี้ยอ่ะพี่บ่งคิดว่าสำหรับคนที่เขาอาจจะไม่ถนัดในการควบคุมอารมณ์ในการเสพข่าวรับมือข่าวมีคำแนะนำยังไงให้กับน้องๆรุ่นเด็กๆใหม่ๆบ้างครับต้องพยายามรู้ตัวเองก่อนอย่างแรกคือเรียนรู้ตัวเองก่อนแล้วก็อย่าเสพเยอะคือแบบว่าลดโดสลงอ่ะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเครียดจากการเสพข่าวลองลดโดสลงนิดนึงบอกว่าเสพไม่เยอะแล้วก็ให้พยายามรู้ตัวเองว่าเฮ้ยวันนี้เราจะอ่านแค่ข่าวเดียวก็พออะไรแบบเนี้ยบางคนมันกลัวตกข่าวพี่บ่วงกลัวไม่รู้ว่าตอนนี้เมืองไทยเป็นยังไงบ้างแล้วมันเข้ามาหรือยังไอ้เหี้ยคาแมร์อะไรเงี้ยก็นั่นแหละถ้าสมมุติว่าการต้องแลกมาด้วยสุขภาพจิตมันก็อาจจะไม่คุ้ม
ก็ยอมตกข่าวบ้างก็อาจจะดีกว่า แล้วเราอาจจะค่อยๆมาแบบว่าตามเสพข่าวทีหลังก็ได้ อ่า ค่อยๆเรียนรู้ไป ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นเทคนิคที่ simple แล้วทุกคนใช้ได้นะก็คือ คุณต้องตัดใจยอมบางคนอาจจะมีโดพามีนแอดดิกด้วยนะ กับการติดโซเชียลไอ้เหี้ยโซเชียลก็ติด แต่ข่าวก็รับไม่ไหว ก็คือเหมือนกับว่ามึงอยากไถมึงอยากอ่านยิ่งอ่านมึงก็ยิ่งเครียดมันก็มีคนเป็นอย่างนี้เยอะคือมึงก็ลดการใช้โซเชียลมีเดียแล้วก็หันไปใส่ใจกับชีวิตตัวเองกับสิ่งรอบข้างให้มากขึ้นนะมันก็เป็นเรื่องไกลตัวในระดับหนึ่งแต่อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือคุณไม่จำเป็นจะต้องลดโซเชียลก็ได้ถ้าคุณสามารถควบคุมกำจัดอารมณ์ตัวเองได้ซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมใช้เทคนิคการสร้างขอบเขตทางอารมณ์คือการรับรู้ข่าวสารของพวกเราเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมีขอบเขตมึงจะอ่านข่าวเยอะแค่ไหนก็ได้แต่มึงจะต้องโฮความรู้สึกและอารมณ์มึงให้ได้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่คนที่ทำอาชีพนักข่าวเขาต้องมีอย่างพวกพี่สรยุทธ์อะไรเงี้ยเขาเจอข่าวมาแบบ40-50 ปีเห็นแม่งทุกสิ่งทุกอย่างแต่สิ่งหนึ่งที่เขาต้องมีประดับมากกว่าคนอื่นคือเขารับข้อมูลข่าวสารแต่ว่าอารมณ์มันไม่ไปเพราะว่าเขาตีกรอบเหมือนกับขังเอาไว้ขังไม่ให้อารมณ์มันไปอาจจะเรียกว่าเป็นมองแบบเอาท์ไซเดอร์มองเป็นเหมือนมึงเป็นเอเลี่ยนมองโลกใบนี้อย่างที่เคยคุยกันไปคือการกำจัดขอบเขตอารมณ์เราไม่ให้เข้าไปกับทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับกูคิดว่ามันสามารถแยกกันได้ที่สรยุทธ์เป็นคนหนึ่งที่รับข่าวเยอะมากกว่าใครทุกคนแต่ก็สามารถควบคุมอารมณ์ได้และเขาก็ไม่ได้แบบว่าไม่มีเอมพาธีเราก็รู้สึกว่าพี่สรยุทธ์ก็เป็นคนหนึ่งที่มีความเห็นอกเห็นใจทุกคนได้เข้าถึงทุกหมู่เหล่าถูกไหมนะผมว่าเรื่องนี้มันแยกกันได้แต่มันจะต้องฝึกในการใช้เหตุและผลฝึกในการตั้งคำถามกับตัวเองคุยกับตัวเองว่าไอ้เหี้ยตอนนี้เราโกรธอยู่ไอ้เหี้ยตอนนี้เราเศร้าเกินไปแล้วแม่งมันต้องขนาดนั้นไหมอารมณ์แบบไหนมันถึงจะมีประโยชน์ควบคุมขอบข่ายของอารมณ์ตัวเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าสามารถใช้ควบคู่ไปกับการเสพข่าวได้ตะกี้มีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์มาดีมากเลยนะ ว่า คิดว่าช่วยได้เยอะด้วย คืออะไร ก็คือเลิกอ่านคอมเมนต์อ่านแต่เนื้อข่าว เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่เราลืมนึกถึงไปนะ น่าสนใจ เมื่อ นะ ก่อนเนี่ยเราเสพข่าวจากหนังสือพิมพ์มันไม่ได้มีคอมเมนต์มาไง เดี๋ยวนี้คือช่องทางที่เราเสพข่าวเนี่ยมันมีคอมเมนต์มาด้วยแล้วคอมเมนต์มันยิ่งทำให้แบบเราอารมณ์เสีย เฮ้ย น่าสนใจ ไอเดียดีมากนะ ไอเดียดีมาก ขอบคุณที่แชร์เทคนิคกันมานะฮะ ก็คือมึงไม่ต้องไปกดช่องคอมเมนต์มึงอ่านแต่ข่าวอย่างเดียว แต่บางทีคนมันก็จะมาอีหลอบเดิมพี่บวงคนมันไม่รู้ว่าข่าวจริงข่าวปลอมอยากดูว่ารีแอคชั่นสังคมเป็นยังไงเฮียมันก็แบบ มันก็จะยากอะพี่บวงถ้ามึงอยู่ในสภาวะที่ข่าวปลอมแม่งวิ่งมั่วไปหมดนะมึงไม่อ่านความคิดเห็นคนอื่นบางคนก็จะบอกอ้าวเฮียนี่ข่าวอะไรเนี่ยมั่วซั่วไปหมดมันก็เป็นการรีเช็คไงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า การสร้างขอบเขตทางอารมณ์ในการรับข้อมูลข่าวสารอาจจะเป็นทางที่ใช้ได้ยาวๆแต่ว่ามันต้องฝึกถ้าฝึกไม่ได้ไม่เป็นไรค่อยๆค่อยๆหรืออีกอันหนึ่งถ้าเอาแบบว่าคุยกันง่ายๆแล้วนะพี่บวงทุกวันนี้เนี่ยเราคุยเรื่องติดมือถือติดโซเชียลไถอะไรพวกเนี้ยนะมันเหมือนกับว่ามันก็จะพอรู้เท่าทันนะแต่เหมือนมันก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ถูกไหมพี่บวงอันนี้เราพูดกันแบบตรงๆแบบ real talk สำหรับผมนะผมแนะนำเทคนิคของผมไม่รู้คนอื่นใช้หรือเปล่าแต่สำหรับผมคือผมสร้างกฎให้ตัวเองแล้วผมคิดว่ามันเป็นกฎที่ make sense แล้วควรจะ apply ใช้กับคนเจเนอเรชันใหม่ด้วยก็คือว่าก็มีมือถือเล่นโซเชียลก็เล่นไปมันจะให้เลิกเล่นมันก็คงยากแต่อย่างน้อยๆให้มันมีช่วงเวลาที่มึงไม่ต้องเล่นบ้างโดยเฉพาะเป็นช่วงเวลาที่มันควรจะไม่เล่นอย่างเช่นทานอาหารร่วมกับผู้อื่นหรือมึงเดินอยู่ถ้าเกิดว่ามึงไม่ได้เดินดูแผนที่ต้องใช้เงี้ยคนละอันนะคือมึงเดินแล้วมึงถ่ายไปเลยเงี้ยผมคิดว่ามันเป็นกฎเล็กๆน้อยๆที่เราเอามาเซตตัวเองไม่ใช่เพื่อจุดประสงค์ในการลดใช้โซเชียลแต่ผมกำลังมองเป็นจุดประสงค์ของการมีมารยาทในสังคมรู้สึกว่าสังคมแล้วทุกวันนี้แม่งมารยาทในการอยู่ร่วมกันมันน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วผมคิดว่าบรรยากาศในการที่มึงนัดเพื่อนมานั่งกินข้าวแล้วคนมันยังนั่งมองหน้ากันเอามือถือไว้ในกระเป๋าเนี่ยมันเป็นการให้เกียรติคนที่เขาสละเวลามานัดเจอเราไม่เอามือถือเข้ามาไถเพราะฉะนั้นสำหรับผมหรือกับแฟนผมเนี่ยผมจะค่อนข้างย้ำเตือนกันตลอดว่าถ้าเรานั่งทานข้าวกันนะอย่าเอามือถือขึ้นมาเล่นอย่างน้อยเพื่อเราสองคนหรือว่านัดเจอเพื่อนอย่างเงี้ยผมจะไม่เอามือถือขึ้นมาจะพยายามฝืนตัวเองให้ตลอดมันช่วยไม่ใช่แค่
ไม่ให้มึงเสพติดมากขึ้น แต่มันสร้างความรู้สึกที่ดีๆให้กับคนรอบตัวนะอย่างแล้วแต่คนน่ะ แต่สำหรับผมเนี่ย กินข้าวหรือว่านัดเจอคนอื่นอันเนี้ยไม่ควรหรือเดินอยู่ในที่สาธารณะเนี่ย ก็เอาลงไปแล้วถ้าเกิดว่ามึงได้นั่งพักผ่อนมึงเจอร้านกาแฟมึงกลับบ้านแล้ว มึงจะไถยาวๆก็ใช้ให้เต็มที่ แต่ถ้าเจอคนแปลกหน้าคนไม่สนิทผู้ใหญ่อะไรเงี้ยให้เกียรติคนที่เราเจอ มันได้ประโยชน์มากกว่า1ต่อ อันนี้คืออันเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่พอช่วยได้ ประเด็นสุดท้ายคือประเด็นของการสื่อสารของรัฐบาลพี่บวง ที่ถูกถล่มจากทุกสารทิศนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยทางโฆษกรัฐบาลคุณจิรายุห่วงทรัพย์ก็ได้ออกมาแถลงบอกเหตุผลแล้วว่าทำไมรัฐบาลถึงไม่ใช้วิธีการตอบโต้อย่างฉับไวสู้สแกมเมอร์ของสแกมโบเดียไม่ได้เลยนะก็ผมไม่รู้พี่บวกฟังแล้วแบบมันออกผลกระแสไม่ได้ฟังเอาเหตุผลของคุณจิรายุจะมีหรือไม่มีไม่รู้อ่ะแต่ประเด็นแรกคือไม่มีใครฟังไอ้สัตว์คอมเมนต์คือไอ้เหี้ยด่าเป็นปืนกลอ่ะไม่มีใครฟังแต่ถ้าสรุปง่ายๆก็คือว่าประชาชนอยากให้รัฐบาลแอคชั่นอย่างรวดเร็วทันทีมึงสู้สแกมโบเดียไม่ได้เลยมึงช้าแบบนี้มันก็ข่าวสารทางนู้นมันก็ไปก่อนดิอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทางคุณจิรายุก็บอกว่าเราไม่เน้นการตอบโต้แบบฉับไวไงเราเน้นข้อมูลชัวร์เพราะว่าเราเป็นรัฐเราตอบโต้ไอ้พวก IO สแกมเมอร์เนี่ยมันทำงานต่อวินาทีรัฐมันตอบโต้แบบรายวินาทีทุกเรื่องไม่ได้เพราะฉะนั้นในคุณจิรายุเขาก็จะมองว่าเราเน้นตอบโต้เป็นก้อนๆแบบชัดเจนแบบมีเหตุผลดีกว่าไม่เน้นความไวซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเข้ามาคล้ายๆกับตอนนั้นนะพี่บ่วงตอนที่ผมโดนดราม่าไอ้เหี้ยคนซ้ายเสื้อน้ำเงินที่อะไรเงี้ยก็คือการตอบโต้ที่มีคุณภาพมันจำเป็นมันถูกต้องอยู่แล้วแหละว่าข้อมูลที่มึงใช้ตอบโต้ใช้ชี้แจงเนี่ยมันจะต้อง solid และไม่เป็น fake news เพราะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมึงเข้าข้างพวกตัวเองแล้วประชาคมโลกจับได้เครดิตมึงเสียมึงก็ไม่ต่างที่อะไรกับเขมรแต่ที่คนมันมาคุยกันคือประเด็นของความไวในการตอบโต้ว่ามันยังมีความจำเป็นไหมคือกูคิดว่าบางสถานการณ์มันน่าจะตอบโต้ได้ไวและแม่นยำได้มันไม่จำเป็นต้องช้าถึงจะแม่นยำอย่างยกตัวอย่างเลยนะกรณีที่บอกว่าเฮ้ยเนี่ยตอนเที่ยงคืนเนี่ยหยุดยิงแล้วตกลงกันแล้วทั้งไทยทั้งกัมพูชาตกลงว่าเดี๋ยวเที่ยงคืนเนี่ยหยุดยิงประมาณตี 3 ตี 4กัมพูชายิงมาไออันเนี้ยมันควรจะเป็นข้อมูลที่สามารถรวดเร็วและเที่ยงตรงได้ไม่ใช่เหรอวะใช่มันคือกูกำลังนึกถึง Chain of Command ว่าแบบตั้งแต่ทหารที่อยู่ตรงชายแดนตรงหน้างานเขาโดนยิงมาเนี่ยเขาก็ต้องแจ้งแล้วปะเขาก็ต้องแจ้งต่อกันขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยเราหยุดยิงแล้วแต่ว่าเขายังยิงมาอยู่แล้วก็มันก็ต้องมีการคอนเฟิร์มว่าจริงหรือเปล่าเขายังยิงมันอยู่หรือเปล่าทหารมันต้องมีการคอนเฟิร์มกันอยู่แล้วเรื่องเนี้ยใช่ไงแล้วถ้าสมมติว่าทหารมันคอนเฟิร์มกันแล้วทำไมรัฐบาลมันจะเอาข้อมูลมาบอกกับประชาชนมาแถลงณตอนนั้นเลยไม่ได้อันนี้มันควรจะแบบภายในชั่วโมงนั้นมันควรจะแถลงได้เลยแล้วมันควรจะเป็นข้อมูลที่โดยตรงมันไม่ต้องมีกรองอะไรอีกแล้วเพราะมันกรองมาจากฝั่งทหารแล้วคำตอบของคุณจิรายุอันนี้พี่หนุ่มก็ถามประเด็นนี้คำตอบของโฆษกรัฐบาลก็คือก็รัฐบาลกับทหารก็ทำงานเป็นแพ็คเดียวกันอยู่แล้วแล้วก็แน่นอนว่ารัฐบาลเรายังไงก็ต้องรับสารเป็นไม้สองคนที่มันเป็นสารไม้หนึ่งมันคือทหารหน้างานแล้วทหารไทยเราก็มีโซเชียลมีเดียเป็นของตัวเองประเด็นก็คือว่าทหารไทยเราประกาศข่าวเรื่องนี้ก่อนแต่ว่ารัฐบาลก็บอกว่าก็ทหารเขาทำไปแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องทำซ้ำก็คือก็ทำไปทางนั้นอย่างนี้ได้ไหมไม่ใช่คิดแบบนั้นไม่ได้พี่บวงมึงต้องประกาศทั้ง2ช่องทางก็ทหารก็ประกาศรัฐบาลก็ประกาศด้วยเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือของข่าวเพื่อให้แบบประชาชนอุ่นใจว่าแบบเฮ้ยเชี่ยทหารกับรัฐบาลแม่งทำงานแบบประสานกันไอ้เชี่ยมึงมาคิดแบบนี้มันแบบว่ามันแบบว่า180องศากับที่มันควรจะเป็นเลยดินี่ไงมันเลยมาคอนเฟิร์มผมไงแต่ตอนช่วงนั้นพี่บวกว่าเวลาเราเกิดสถานการณ์ดราม่าเนี่ยความไวในการตอบมันมีความสำคัญนะพี่บวกไอ้เหี้ยใช่ไหมอะไรเนี่ยเห็นตรงกันไหมว่าตอบโต้ความไวเพราะมึงปล่อยแล้วเรื่องมันบานเนี่ย
ต่อให้มึงถูกเนี่ย แต่ว่ามันไปหลายหูแล้ว บางคนมันไม่ได้มาติดตามข่าวต่อแล้ว มันก็เสียคะแนน เพราะฉะนั้นความไวก็เป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้โอเคมึงไม่ต้องทุกเรื่องแบบสแกมโบเดียหรอกทุกเม็ด แต่ว่า ใช่ ไอ้ที่ก้อนใหญ่ๆต้องไม่พลาดประมาณนี้ ใช่ โอ เรื่อ เค งหลักอ่ะ มันต้องไวและแม่นย ชัดเจน ำมึงช้าๆได้พาเล่มงามไม่ได้โดยเฉพาะแบบไอ้เหี้ยนี่มันปะทะกันอยู่แม่งยิงกันอยู่ ไอ้เฮียเขมรก็เน้นทรงคือเน้นไวก่อนไอ้เฮียคือไม่รู้เฮียอะไรกูไปมั่วไปหมดอ่ะเน้นแบบงงอ่ะทำให้โลกมันปั่นป่วนอ่ะมันก็ คือเขมรแม่งแบบคณิตคิดเลขเร็วเลยอะ ถ้าแบบ325คูณ232 แม่งคิดเลข 20 เออ มึงเคยเห็นป่ะ บอกว่า คิดเลย ตอบไปก่อนนะแม่งแบบถูกไม่ถูกไม่รู้อะ เออ 35 ตีเลขไป ต ก่ อ อบ น ไปก่อนอะ เอ ไอ้ อ เหี้ย เราก็ต้องเร่งความไวนะ แต่ก็สุดท้ายเหมือนที่เราคุยตอนแรกพี่บวงเราก็งงไงว่า ที่รัฐบาลมันสื่อสารได้มีปัญหาเงี้ยมึงตั้งใจเหรอวะหรือมันเป็นอะไรวะทำไมมันดูแปลกมันดูแปลก ใช่ เออ คือกูกำลังนึกภาพว่าถ้าสมมุติกูเป็นแบบนายกรักษาการ อืม ถ้ากูจะดีดนิ้วตอนตี 5เรียกนักข่าวมาหมดบอกแถลงด่วน มันจะทำไม่ได้เหรอ มันต้องทำได้อยู่แล้วอะ ใช่ นายกรักษาการอะ มันเป็นเรื่องง่ายที่มึงจะแบ่งหน้าที่กันว่าโอเคนายกนอนนะรองนายกมึงห้ามนอนมึงมอนิเตอร์มึงรอข่าวไม้หนึ่งมา แล้วถ้าเกิดว่ารองนายกไปนอนที่นายกก็ตื่นมาทำงานแทนแต่ตอนนี้คือมันเหมือนว่าทุกคนแม่งไปนอนหมดไอ้เหี้ยมันก็แบบว่าเราแล้วไม่มีใครทำงาน มันก็จะไปส่งประมาณนั้นที่ประชาชนเขาเห็นภาพอะแล้วสิ่งที่มันจะส่งผลกระทบต่อก็คือ จากที่พรรคเพื่อไทยเนี่ย เสียคะแนนนิยมมาเยอะมากแล้วเอาต้องไม่มีเรื่องนี้นะ โดนดอกนี้เข้าไป เลือกตั้งครั้งหน้านี่เพื่อไทยน่าจะเป็นพรรคอันดับ 3 แล้วว่ะพี่บวงว่าดูทรงอะ อืม นะ ผมคิดว่าแม้มันจะไม่รู้ว่ามันจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนกับการเลือกตั้งข้างหน้า แต่ผมคิดว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย น่าจะส่งผลกระทบในระดับใหญ่พอสมควร เรื่องความช้าเนี่ยแม่ง คือกูจำได้เลย แม่งมีอยู่วันหนึ่ง อืม ที่แม่งยิงกันตั้งแต่เช้า แล้วมีใครไม่รู้ออกมาแถลงบอกว่าเรียกประชุมแล้วครับ ตอนบ่าย 2 ไอ้สัตว์แม่งยิงกันตั้งแต่8 โมงเช้า แม่งแถลงบอกโอ้เรียกประชุมแล้วไม่ต้องห่วงประชุมบ่าย 2 ครับ เออ สัตว์เอ้ย มันเป็นความผิดพลาดที่ผมรู้สึกว่ามันดูแปลกเกินไปที่มึงจะคิดไม่ถึง มันเลยดูเหมือนว่าไอ้เซเนริโอโดนบีบไข่อยู่มันเลยขึ้นมาอย่างเงี้ยว่ามึงทำงานได้เต็มที่ไหมเนี่ยกับการที่มึงเป็นรัฐบาลดีลปีศาจเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยมันก็ดูมีคำถามไงขอบคุณคุณซีวังเอ็นนะฮะสำหรับ200 บาท คุณโทรหาทรัมป์กดดันให้หยุดยิง US ส่งคนมาดูซีสไฟร์ AG US เซ็นร่วมมือฝึกทหารกัมพูชา คุณส่ง Public Mail ให้ US มาจอดเรือรบได้ พูด US เบรกไม่ให้ไทยรบกัมพูชา แปลกไหม อันนี้ก็เป็นมูฟล่าสุดที่อาจจะดูซับซ้อนนิดนึงกับการที่มีคนเขาเขียนนะผมก็ไม่รู้แฟกต์ไงผมเลยอาจจะไม่อยากพูด แต่ว่ามันเห็นว่าจากที่เราเข้าใจกันว่าประเทศจีนเป็นคนแบ็คเป็นคนส่งอาวุธให้มีความสัมพันธ์ทางการค้าอะไรอย่างนี้นะเรื่องของธุรกิจอะไรอย่างนี้แต่อยู่ดีเราเกิดเห็นมูฟที่แปลกมากของฮุนมาเน็ตที่อยู่ดีบินตรงไปฮาวายเลยแล้วก็ไปดีลกับทางสหรัฐอย่างเต็มที่พร้อมที่จะให้เขามาทำ อันนั้นไม่ใช่ฮุนมาเน็ตมั้งที่ไปฮาวายอ่ะ ไม่ใช่ฮุนมาเน็ต น้องชายเขา คนน้องชาย ที่เป็น ขา ทหารอ่ะ น้ น้องชายเขาที่เป็นทหาร ก็เป็นมูฟที่เรียกว่าแปลกอยู่นะพี่บวงก็คืออยู่ดีพี่คุยกับอีกเจ้าหนึ่งเลยไอ้เหี้ยเจ้าเดิมเขาไม่ว่าเหรอมันยังไงเนี่ย ก็อาจจะเพราะว่าจีนถอยหรือเปล่า จีนถอย แล้วเอางั้นไปซบอีกคนหนึ่งก็ได้ แบบนี้เปล่า ผมว่าทรงนี้น่าจะเป็นคำอธิบายได้ดีที่สุดก็คือ ไปทางพี่ใหญ่จีนแล้วพี่ใหญ่จีนบอกไอ้เหี้ยมึงเละมากเลย strategy ของการนับนิ้วตอบ35-22ของมึงเนี่ยถ้ากูซับมึงกูจะไปกับมึงด้วยหรือเปล่าก็เป็นไปได้ที่ทำให้เขาอาจจะต้องไปพึ่งอเมริกา แต่ว่าเรื่องนี้มันใหม่มากไงก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องสรุปอะไรมันยังไงก็ใครมีข้อมูลก็ลองส่งมาอัปเดตกันเพิ่มเติมนะกับ move การไปตีสนิททรัมป์อเมริกาในช่วงเวลานี้ของเขมรน่าสนใจคุณถา8โดมา100โดนะครับบอกว่าขอความคิดเห็นเรื่องศิลปินดาราไม่ออกมา call out หน่อยครับ
คือผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องออกมา call out นะ เป็นศิลปินเป็นดารา เขาอาจจะไม่ได้ตามข่าว ไม่ได้มีความรู้ทางการเมือง ไม่ได้มีความรู้ทางการสงคราม จะให้เขา call out เขาจะให้เขา call out อะไร มันในมุมหนึ่งก็ มันควรจะต้องเป็นคนที่มีความรู้ความเข้าใจในบางเรื่องอะนะ จริง เรื่องนี้เนี่ย ตอนเด็กๆผมไม่เข้าใจหรอก ตอนที่เข้ามาดูการเมืองใหม่ เราเอาอารมณ์เข้าว่า เราก็อยากให้ทุกคนทำเหมือนที่เราคิด แต่ว่าถ้าคุณพอจะมีวิสัยทัศน์มากขึ้น พอจะเติบโตขึ้นมาเนี่ย คนเราในสังคมมันอยู่กันคนละตำแหน่งมาก เราไม่รู้ว่าคนคนนั้นเขาอยู่ในสถานะตำแหน่งตรงนั้นน่ะเขาทำอะไรมาบ้าง เขาแบกรับอะไรอยู่ เงื่อนไขสิ่งที่เขาทำอยู่มันมีอะไรบ้าง เราจะไปบอกให้เขาพูดแบบเรา เราอาจจะไม่มีอะไรเสีย หรือเราอาจจะมีอะไรเสีย แต่ว่าสิ่งที่เราเสียเรายินดีที่จะเสีย เราพร้อมเสียได้ ไม่กระทบคนอื่น แต่กับคนอื่นเขาอยู่ในสถานะชีวิตอื่น เขาอาจจะพูดตรงนี้บ้างไม่ได้ เพราะเขากำลังมีเรื่องอื่น ๆ อยู่ หรือมีอะไรที่ต้องคำนึงถึง เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ถ้าเราจะอยู่กันแบบเอาให้มันคุยกันได้เนี่ย การไปไล่จี้ให้คนเขาเอาเป็นมูฟที่ไม่ ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง เราทำได้เต็มที่คือทำในพื้นที่ของเรา แล้วถ้าเขาเห็นว่ามันจำเป็น แล้วเขามองว่ามันเป็นสิ่งที่ควรทำ แล้วเขาอยู่ในตำแหน่งที่ทำได้ เขาก็จะทำของเขาเอง มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คนโดยส่วนใหญ่ก็จะตัดสินว่า โอเค ในสถานการณ์นี้คุณมองแบบนี้ยังไง แต่การไปเรียกให้เขา call out เนี่ยผมคิดว่า ค่อนข้างเสือกกับชีวิตคนอื่นมากเกินไป อันนี้เกินเส้นในมุมผม เพราะว่าส่วนใหญ่เรา call out ก็คือเรามองบรรทัดฐานชีวิตตัวเองเป็นหลัก ว่ากูทำทำไมมึงไม่ทำ ถ้าเกิดใช้อย่างนี้นะก็จบเลยชีวิตมันก็ไปต่อไม่ได้พี่บวง ในประเด็นในหลาย ๆ เรื่องอะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของภาพรวมที่ผมรู้สึกว่าเป็นประเด็นที่หยิบยกเข้ามาคุยกันกับสงคราม 5 วัน พรรคลบบวก 2 นะ